ผมยังกลัวภัยธรรมชาติอยู่นะอุทกภัยยังไม่หมดหรอกผมรู้เพราะปีหน้าเนี่ยหนักไหมครับอาจารย์ ปีหน้าหนักน้ำเยอะทางเหนือเยอะทางเชียงรายเยอะนะคืออย่าสร้างทางขวางน้ำแล้วอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยนะรับประมูลงานจากราชการไปแล้วอย่าไปตัดอย่าไปทอนเลยนะขอให้อย่าไปขวางทางน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสะพานนะแล้วที่ทำกันทุกวันนี้นะก็อย่าอยู่ในความประมาทปีหน้าพญานาคให้น้ำพญานาคตาบอดให้น้ำจะท่วมเยอะมากกว่านี้พญานาคตาบอด2 ตัวน้ำจะเยอะมากกว่านี้เป็นทั่วโลกเลยนะอีกอย่างทางใต้นะเรื่องภัยพิบัติผมกลัวทางน้ำมันจะมาอีก